อัปเดตด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่เตรียมตัวรับมืออีก4วันจะมีฝนขนาดใหญ่ปกคลุมไทยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับมาพบกับฝนฟ้าพายุ Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้วันศุกร์ที่20กุมภาพันธ์หลายพื้นที่นะครับในวันนี้ตอนบ่ายอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิมากกว่า35องศาเซลเซียสแต่หลายคนมองว่าทุกอย่างมันน่าจะไม่มีอะไรเพราะล่าสุดนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วว่าในช่วงวันที่22กุมภาพันธ์ไทยเราจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการซึ่งมาดูลักษณะอากาศนะครับในช่วงวันที่20กุมภาพันธ์ก็จะพบว่าลมตะวันออกนะครับก็ยังปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้และพื้นที่อีสานภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่องตามลูกศรสีน้ำเงินสำหรับบริเวณภาคเหนือนะครับสังเกตว่าการปกคลุมของลมในวันที่20นั้นค่อนข้างอ่อนนะครับและทิศทางสเปะสปะมากๆบางส่วนก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายใต้และบางส่วนนะครับก็จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกซึ่งภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่มีการพัดสอบของลมดังนั้นก็ต้องระวังนะครับมีโอกาสมีฝนตกบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือในวันที่20กุมภาพันธ์ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายนะครับส่วนในช่วงตั้งแต่วันที่21กุมภาพันธ์จนถึง22กุมภาพันธ์เราดูนะครับความต่างมันเกิดขึ้นไทยตอนบนมีลมตะวันตกปกคลุมในภาคเหนือและมีลมฝ่ายใต้ปกคลุมในภาคกลางและอีสานซึ่งลมตะวันตกดูจากลูกศรสีเหลืองนี่ก็คือลมตะวันตกส่วนลูกศรสีแดงนี่ก็คือลมฝ่ายใต้ที่ปกคลุมไทยตอนบนซึ่งมีโอกาสนะครับที่ลมตะวันตกจะมาชนกับลมฝ่ายใต้จนเกิดการพัดสอบของลมดังนั้นนะครับในช่วงวันที่21จนถึง22ก็ต้องระวังกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนสำหรับบริเวณภาคใต้ในวันที่21กับ22เราดูนะครับจากลูกศรสีฟ้าสีน้ำเงินเราดูนะครับจากลูกศรสีน้ำเงินนี่ก็คือตัวของลมตะวันออกก็ยังปกคลุมอยู่ดังนั้นภาคใต้ก็จะมีอากาศร้อนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆและลมเนี่ยค่อนข้างแรงในตอนกลางวันนะครับส่วนเรื่องของความกดอากาศนะครับในวันที่21กับ22เป็นช่วงที่ความกดอากาศต่ำเข้ามาและมวลอากาศเย็นออกไปประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมไทยในวันที่22กุมภาพันธ์นี้ดังนั้นครับความชื้นจากลมใต้บวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะสร้างความร้อนให้กับอากาศไทยหลายพื้นที่ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิสูงกว่า38องศาเซลเซียสซึ่งมาติดตามในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับในวันที่21กุมภาพันธ์ก็จะพบว่าการเกิดฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกนั่นเองครับส่วนในวันที่22กุมภาพันธ์ลมตะวันตกแรงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยพื้นที่ภาคกลางนะครับก็มีฝนในจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดกาญจนบุรีกรุงเทพและปริมณฑลในวันที่22ซึ่งพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดลพบุรีก็มีฝนตกได้บ้างภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนมีฝนตกได้บ้างส่วนในช่วงตั้งแต่วันที่23กุมภาพันธ์จนถึง25กุมภาพันธ์เราสังเกตนะครับว่ามันจะมีลมฝ่ายใต้ปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกอีสานและภาคเหนือส่วนภาคใต้ในช่วงวันที่23ถึง25ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกแต่เป็นลมตะวันออกกำลังอ่อนนะครับดังนั้นครับในวันที่23ถึง25จะเป็นช่วงที่ไทยเราอากาศร้อนสุดๆนะครับเนื่องจากลมฝ่ายใต้นำความชื้นขึ้นไปผสมโรงกับตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนซึ่งในวันที่23นะครับก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางหลายจังหวัดเลยนะครับภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยระวังฝนแบบเน้นสุดๆก็จะอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนครราชสีมาเทพสถิตพระทองคำชัยภูมิบัวใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ลมเก่าสระโบดนครสวรรค์ราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ก็คือฝนจะกระจายตัวดีมากๆนะครับในวันที่23ในภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานบางส่วนเน้นอีสานกลางกับอีสานฝั่งตะวันตกรวมถึงภาคเหนือฝั่งตะวันออกสำหรับภาคใต้ก็มีเมฆบางส่วนกับมีฝนตกบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับส่วนภาคใต้ตอนบนตั้งแต่ชุมพรขึ้นไปก็มีโอกาสมีฝนตกหนักเหมือนกันนะครับส่วนในวันที่24นะครับตอนสายๆก็ยังไม่มีฝนแต่พอมาตอนบ่ายกลับมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงพื้นที่ของจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นระวังด้วยนะครับในพื้นที่ดังกล่าวเสี่ยงฝนตกหนักนะครับสำหรับตอนเย็นพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกนะครับแถบจังหวัดมุกดาหารจังหวัดนครพนมจังหวัดสกลนครจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยะโสธรมีโอกาสสูงมากครับที่จะมีฝนตกและสุดท้ายในวันที่25ตอนเช้าตรู่ย้ำว่าตอนเช้าตรู่มีฝนตกหนักในพื้นที่อีสานกลางกับอีสานล่างทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเวลา 7 โมงเช้าในวันที่25การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่อีสานบนบางส่วนนะครับและตอนบ่ายในวันที่25ฝนก็จะกระจายตัวในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางฝั่งตะวันตกและอีสานตอนบนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยตั้งแต่วันที่23จนถึง25กุมภาพันธ์จะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างดีนะครับและใครที่ติดตามเราก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะบอกว่าในช่วงปลายเดือนนี้จะมีมวลอากาศเย็นลงมาแต่ข้อมูลล่าสุดยืนยันแล้วนะครับว่ามวลอากาศเย็นส่วนใหญ่ไม่ลงมาไทยแต่จะลงสู่พื้นที่ทะเลเป็นส่วนใหญ่จะไปดันตัวของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงลมใต้นำความชื้นเข้าสู่ไทยดังนั้นครับมวลอากาศเย็นไม่ลงมาไทยเราจะมีอากาศร้อนแบบแน่นอนหลายพื้นที่อุณหภูมิมากกว่า38องศาเซลเซียสและต้องระวังฝน 23-25 จากการที่ลมตะวันออกและลมใต้นำความชื้นขึ้นไปพัดสอบกับลมตะวันตกตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ซึ่งลมพัดสอบพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือลมที่มีการชนระหว่างลมใต้กับลมตะวันตกนั่นเองครับดังนั้นครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอากาศร้อนนะครับและทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการในวันที่22กุมภาพันธ์นี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขผมจะทำคลิปให้มีความยาวสั้นที่สุดนะครับเพื่อทุกคนจะได้ไปทำงานทำสิ่งที่ทุกคนพอใจนั่นเองครับเราจะพยายามจะไม่ทำคลิปมากกว่า10นาทีแน่นอนครับสวัสดีครับ